สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยกันในหลายประเด็นกันเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่งซุปเปอร์ตังค์เข้ามาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่เป็นไรเลยจริงๆแต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเดี๋ยวนี้มาพูดเรื่องฝ้ายโยโกะกันหน่อยที่มีข่าวว่าถอนตัวจากละครโปรเจกต์อะไรนะโปรเจกต์4ป่ะโปรเจกต์4ที่4 Elements ดินน้ำลมไฟอะไรอย่างนั้นนะคะอ่าเขาบอกสาเหตุมาจากปัญหาที่เกิดจากภายในองค์กรของเขาใช่ไหม Nine Stars ใช่ป่ะคะ Nine Star Studio ใช่ป่ะแอมมี่ก็ไม่รู้ปัญหาอะไรตัวเองรู้แต่ว่าแอมมี่แค่รู้ว่าบริษัทเนี้ยผู้หญิงเป็นผู้บริหารมีอยู่2 คนมั้งหรือยังไงผู้หญิงเป็นผู้บริหารแล้วเกิดอะไรกันขึ้นสักอย่าง ซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินชื่นชมบริษัทนี้นะว่าเป็นค่ายเล็กๆแต่เขาดำเนินการทุกอย่างได้อย่างมีระเบียบมากมายเลยเขาใช้ Twitter ใช้ X ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีการลงตารางงานอะไรของศิลปินไปแฟนมีที่เมืองจีนเขาก็ลงนั่นโน่นนี่ละเอียดยิบเลยตัวเองเป็นอีกค่ายหนึ่งที่แอดมินมองว่าน่าสนใจแล้วก็ก็มีคนชมซีรีส์เรื่องแบงค์เดอะซีรีส์ว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็แคสตัวละครได้เหมาะสมมากๆซึ่งแอดมินก็เห็นด้วยนะคะแต่ดันมาเกิดปัญหาความขัดแย้งภายในแอดมินก็ไม่รู้ว่าอะไรเขาบอกเกิดการเปลี่ยนตัว CEO กระทันหันแต่แอดมินก็คือตามปกติตัวเองถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆอ่ะ ต่อให้มีการเปลี่ยนตัว CEO หรือใดๆก็ตามนะโปรเจกต์อะไรที่ยังทำค้างอยู่ก็ยังรันต่อไปได้ไงแต่อันนี้แอดมินไม่รู้ว่ามันไปส่งผลอะไรกับโปรเจกต์ 4 Elements ด้วยเลยทำให้ฝ้ายโยโกะต้องถอนตัวมาทั้งที่ไอ้โปรเจกต์ 4 Elements เนี่ยมันฝ้ายโยโกะถือเป็นตัวนำเหมือนกันเลยนะแล้วรองมาก็คืออิงฟ้าชาร์ลอตใช่ปะ ฝ้ายนี่คนชอบเยอะมากตัวเองคนชอบเยอะมากแล้วตอนนี้ฝ้ายกำลังขึ้นหม้อนะกำลังขึ้นหม้อแต่พอเจออย่างนี้เข้าไปอ่ะถ้านะเอ่ถ้าค่าย Nine Star Studio รันงานไม่ดีนะรันงานไม่ดีเนี่ยแอดมินแค่เกรงว่ามันจะทำให้ฝ้ายแทนที่จะดังยาวกว่านี้โยโกะแทนที่จะดังยาวกว่านี้มันเกิดการหยุดชะงัก อืมแอดมินแค่กลัวตรงนั้นเองว่าถ้ารันงานไม่ดีมันจะทำให้ฝ้ายกับโยโกะที่กำลังดังยาวอยู่ตอนนี้เกิดการหยุดชะงักเพราะว่าถ้าแอดมินก็ไม่รู้ตอนนี้ทั้งฝ้ายทั้งโยโกะยังมีงานคู่อะไรกันอีกไหมหรือว่าระงับไว้ก่อนเอาจริงแอดมินไม่แน่ใจว่าฝ้ายไปเซ็นสัญญากับค่ายนี้กลายเป็นดาราในสังกัดด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าฝ้ายยังเป็นดาราอิสระคะจริงๆถ้าเคสนี้มันจบลง จบลงด้วยดีหรือว่าจะจบลงในแบบที่ว่าเอ่อยังรันงานต่อไปได้ก็น่าจะโอเคแต่ถ้ามันจบลงในเคสที่ว่าทั้งฝ้ายทั้งโยโกะไม่สามารถรันงานคู่กันต่อไปได้แอดมินคิดว่าฝ้ายคงจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วล่ะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่มันมีหลายค่ายเล็กๆเยอะแยะมากมายโผล่ขึ้นมาค่ายใหญ่ก็มีที่ส่งหนัง GL ละคร GL ออกมาตีตลาดเยอะแยะไปหมดปีนี้เป็นปีที่ฝ้ายกับโยโกะต้องมีซีรีส์อีกเรื่องออกมาได้แล้วอืมเพราะว่าลำพังจะหากินกับ Blank the Series มินว่ามันก็นานในระดับหนึ่งแล้วเนาะปีนี้ต้องมีเรื่องใหม่ออกมาได้แล้วอะแต่ถ้ายังไม่สามารถมีเรื่องใหม่ออกมาได้ทั้งฝ้ายทั้งโยโกะปีนี้แอดมินว่าชื่อเสียงอะไรมันจะชะงักอะและคนเขาจะลืมเพราะว่าอย่าลืมนะแบบแต่ละปีมันไม่เหมือนกันอะแล้วมันก็มีอะไรผุดขึ้นมาเยอะแยะอย่างหลิงออมหลิงออมตอนนี้เขาก็ยังมีงานของเขาอยู่เยอะเขาพยายามไม่ให้หายหน้าหายตาไปจากสื่อมวลชนพยายามไม่ให้หายหน้าหายตาไปจากแฟนคลับมันก็เลยยังรันชื่อเสียงไปได้ตลอดอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ฝ้ายกับโยโกะก็ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกัน ปกติแอดมินจะไม่ค่อยเห็นฝ้ายโยโกะรันงานอะไรในเมืองไทยเท่าไหร่เห็นไปแฟนคลับที่จีนค่อนข้างเยอะแต่แอดมินเห็นแฟนคลับที่เข้ามาตอบในคอมเมนต์ของช่องแอดมินก็ชอบฝ้ายกันเยอะมากนะบางคนชอบฝ้ายมากกว่าหลิงอีกก็มีถ้านะถ้าสถานการณ์มันออกมาในลักษณะที่
ที่ไม่ค่อยเป็นใจกับฝ้ายเท่าไหร่แอดมินคิดว่าฝ้ายเป็นคนฉลาดแอดมินแนะนำให้ฝ้ายไปเข้าหาบอสดีกว่าคุยกับบอสโปรเจกต์งานเพราะบอสแกก็มาทางซีรีส์แนว GL เยอะแยะแล้วแกกำลังขาดสตาร์แกกำลังขาดสตาร์แต่แอดมินไม่รู้ไงว่าฝ้ายเนี่ยเขาเป็นดาราอิสระหรืออะไรยังไงเขาเซ็นสัญญาแบบไหนกับนายสตาร์สตูดิโอแต่ถ้าองค์กรมันค่อนข้างวุ่นวายเพราะว่าเออผู้หญิงเยอะใช่ไหมก็เราก็ต้องหาทางของเราที่เราจะรันชื่อเสียงตัวเองให้มันยืดยาวต่อไปได้ตลอดทั้งปีเนี้ยซึ่งถ้าตลอดทั้งปีนี้ฝ้ายกับโยโกะไม่มีซีรีส์เรื่องใหม่อะไรออกมาเลยอาจจะดับได้แล้วมันเสียดายไหมล่ะมันเสียดายชื่อเสียงโอ้โหกว่าจะผุดขึ้นมาได้คือฝ้ายเห็นเขาบอกว่าฝ้ายสวยแล้วฝ้ายก็ที่ผ่านมาเล่นเป็นตัวรองตัวร้ายอะไรตลอดเลยเพิ่งจะมีเรื่องนี้เด่นขึ้นมาใช่ไหมคือถ้าซีรีส์ The Blank The Series นะถ้าสมมติว่าไปอยู่ในมือคุณเดียวนะโอ้โหฝ้ายโยโกะจะโกยมากกว่านี้อีกแบรนด์สินค้าหรูๆอะไรก็เข้าแต่ไม่เป็นไรมันเป็นไปไม่ได้ก็เอ่อถ้าเกิดว่าค่ายนายสตาร์สตูดิโอเขาเขารันงานอะไรแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่หวังแอดมินแนะนำให้ฝ้ายลองไปคุยกับบอสฝ้ายลองไปคุยกับบอสเพราะว่าตอนนี้แอดมินพูดตรงๆคือบอสยังขาดสตาร์เพราะว่าอิงฟ้ากับชาร์ลอตก็คือไม่ใช่แล้วอะแอดมินพูดตรงๆไม่ใช่แต่ฝ้ายเนี่ยยังปั้นได้ตลอดทั้งปีเลยแหละแล้วบอสก็ยังมีโปรเจกต์อะไรอีกเยอะแยะมากมายอ่ะที่จะดันฝ้ายเนี่ยดวงกำลังขึ้นแต่ดูเหมือนว่าก็ยังมีวิบากกรรมอะไรอยู่บ้างดังนั้นลองไปคุยกับบอสถ้าเกิดว่าที่เก่ามันไม่ค่อยโอเคแล้วถ้าเกิดฝ้ายไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรกับเขาขนาดนั้นลองไปคุยกับบอสเผื่อมีโปรเจกต์อะไรร่วมกันออกมาได้แล้วบอสเนี่ยแกก็เป็นคนหางานเก่งอยู่อะไรอยู่แกก็แล้วฝ้ายเนี่ยเขามีชื่อเสียงที่จีนแล้วสามารถที่จะบุกตลาดจีนได้เลยอย่างที่บอสฝันไว้แล้วถ้าฝ้ายเป็นแกนนำก็อาจจะนำพาศิลปินในสังกัดของบอสไปตลาดจีนได้เหมือนกันแทรกเนียนๆเข้าไปแทรกเนียนๆเข้าไปในลักษณะนั้นแอดมินเข้าใจว่าจริงๆบอสแกก็อยากร่วมงานอะไรกับฝ้ายอยู่หรือเปล่าคะแต่แกเกรงใจหรือว่าไม่อยากไปรบกวนอ่ะคือถึงแม้ว่าฝ้ายจะเป็นลูกหม้อของมิสแกรนก็ตามแต่มันก็เหมือนกับฝ้ายเขาก็ได้ตำแหน่งมาหลายปีแล้วก็เหมือนกับน้องเขากำลังไปได้ดีแล้วบอสเกรงใจไม่อยากไปรบกวนไม่อยากไปอะไรหรือเปล่าให้น้องเขาแบบโบยบินไปตามทางที่เขาทำได้ตอนเนี้ยแต่ตอนนี้ถ้าเรื่องเคสของเขามันมีปัญหาแล้วถ้าสมมติว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆอย่าทิ้งไว้นานเพราะว่าชื่อเสียงพวกนี้ถ้าคุณไม่ได้รันงานต่อเรื่อยๆอ่ะคนมันจะลืม และไอ้ดาวดวงใหม่ผุดขึ้นมาตลอดเวลาเนี่ยดังนั้นเราต้องรีบหาที่ใหม่แล้วไปเจรจาคุยงานกับเขาออกซีรีส์เรื่องใหม่ได้ไหมไม่ให้แฟนคลับลืมเนี่ยแล้วมีคิดว่ามันจะเป็นอีกแง่หนึ่งที่จะทำให้มิสแกรนตีตลาดจีนได้โดยอาศัยฝ้ายเป็นแกนนำพาเข้าไปแต่มินไม่รู้ว่าจริงๆมันจะยากหรือง่ายขนาดไหนนะเพียงแต่มินมองว่าคือตอนนี้ฝ้ายเขามีฐานแฟนคลับทั้งไทยและเทศอยู่คนชอบเขาก็เยอะเพียงแต่ว่าซีรีส์อะไรที่ทำบอสให้ฝ้ายเล่นอาจจะต้องคัดนิดนึงนะให้แบบเป็นแบบซีรีส์น้ำดีนิดนึงแล้วก็อย่าเน่ามากหรือว่าอย่าดูเฉยๆหรือให้ทีมงานที่ไม่ค่อยเก่งมาทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเสียของก็ลองดูว่าฝ้ายจะเหมาะกับบทอะไรแต่เห็นเขาบอกว่าจริงๆไอ้ Project for Elements เนี่ยไอ้บทที่ฝ้ายกับโยโกะได้รับก็เหมาะสมกันอยู่เพียงแต่ว่าเกิดอะไรสักอย่างไม่รู้ทำไมถึงหยุดชะงักกันไปซึ่งแอดมินก็คงตอบไม่ได้ถ้าเกิดคู่ฝ้ายกับโยโกะยังไม่ลงตัวแอดมินว่าที่เหลือก็ยังถ่ายทำต่อไม่ได้เพราะว่ามันต้องออกมาเป็นแพ็คเลยใช่ไหมดินน้ำลมไฟมันต้องออกมาเป็นแพ็คเขาเกิดปัญหาอะไรกันคะใครรู้พอเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ไหม
เหมือนกับแอดมินลองเข้าไปอ่านในเพจหนึ่งแล้วเขาเหมือนเขาบรรดาผู้แฟนคลับเขาไม่ค่อยพอใจค่ายนี้กันเท่าไหร่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะเขาบอกเขาพูดเหมือนทำนองว่าเล่ห์เหลี่ยมเยอะคืออะไรอ่ะแอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันฝ้ายถามว่าถ้าทำดีๆดังสู้หนิงออมได้ไหมฝ้ายอาจจะไปเสียตรงที่พูดจีนไม่ได้ใช่ไหมแต่เขาบอกฝ้ายเคยไปทำงานที่ฮ่องกงโอเคทำงานที่ฮ่องกงก็ไม่ได้หมายความว่าจะพูดจีนกวางตุ้งได้เนาะใช่ไหมส่วนโยโกะเขาบอกโยโกะพูดได้แต่มินก็ไม่รู้ว่าจะถ้าสมมติว่าได้มาร่วมงานกับบอสจริงๆจะมาเป็นแพ็คคู่หรือว่ามาเดี่ยวจริงๆจะมาเป็นแพ็คคู่ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรน่าเกลียดเลยและบอสเขาก็มีหลายเวทีที่เขาพร้อมจะปลุกปั้นอยู่แล้วคือถ้าเทียบกับค่ายเล็กๆอย่าง Nine Star Studio แอนนินว่ามิสแกรนทำงานอะไรเป็นระบบมากกว่าแต่อันนี้ก็แล้วแต่ฝ้ายตัดสินใจด้วยนะคะมีคิดว่าอย่างนั้นเพียงแต่ว่า อย่าทิ้งไว้นานกับเรื่องแบบเนี้ยอย่าคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่ายเล็กๆอันนี้เกิดปัญหายังไม่ลงตัวแล้วเราก็หายจริงๆมันไม่ต้องหายถึงปีหรอกแค่หายไป3-4 เดือนสมมติ3-4 เดือนแล้วไม่มีกิจกรรมไม่มีอะไรออกมาเลยคนมันก็พร้อมจะลืมแล้วนะตัวเองเชื่อป่ะคือมันต้องเลี้ยงกระแสไว้ตลอดเลยอ่ะมันถึงจะไปรอดอ่ะยุคนี้แต่ถ้าแบบหายใช่ป่ะเฮ้ยเขายังตกลงกันไม่ได้เกิดปัญหา แค่เดือนเดียวหายไปโดยไม่มีกิจกรรมอะไรออกมาอีกเลยระหว่างคู่ฝ้ายกับโยโกะมันก็แย่แล้วอะแฟนคลับก็แบบเริ่มที่จะลืมแล้วเพราะว่ามันมีตัวใหม่ออกมาอีกตลอดเวลาดังนั้นต้องอย่านิ่งนอนใจอ่ะอืมเพราะว่าแอดมินคิดว่าเราต้องคิดถึงอนาคตของเราอย่างฝ้ายเนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อไปพูดกับทางผู้บริหารของค่ายเล็กๆอันนี้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าฝ้ายกับโยโกะไม่ได้มีกิจกรรมแพ็คคู่อะไรออกมาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนกับรายได้ที่มันหายไปเหมือนกันจริงๆดังได้มากกว่านี้นะดังได้มากกว่านี้แต่ว่าต้องต้องได้ผู้บริหารอะไรที่มีคอนเนคชันที่ดีกว่านี้ถ้าสมมติไปอยู่ในมือคุณเดียวโอ้ยก็แน่นอนแหละแบรนด์หรูๆมาเต็มอยู่แล้วแต่ถ้าไปอยู่ในมือบอสก็บอสแกก็เพิ่งมาในงานแวดวงบันเทิง แต่อย่างน้อยๆบอสคงไม่ให้อดตายหรอกแกก็หางานให้บรรดาศิลปินในเครือของแกเก่งอยู่เหมือนกันโอ้โหแต่ละคนรวยกันไปรวยแล้วรวยอีกถ้าบอสได้ฝ้ายมานะได้ฝ้ายมาโอ้โหจะเป็นอะไรที่เจ๋งเป้งมากเพราะเนี่ยแหละคือสตาร์ที่บอสอยากได้เป็นอะไรที่แบบพร้อมใช้สุดๆแฟนคลับก็มีแล้วใช่ไหมจากเรื่อง Blank the Series แล้วก็บอสเคยบอกว่าฝ้ายนิสัยดีนิสัยดีแล้วก็เป็นอะไรที่ยังปั้นต่อเนื่องไปได้อีกนานอ่ะตัวเองและที่สำคัญเขาอาจจะนำทัพน้องมิสแกรนที่เป็นศิลปินดาราตามเขาไปด้วยไปบุกตลาดที่จีนตอนนี้เหมือนกับที่บอสยังไปจีนไม่ได้เพราะว่ามันยังขาดแกนนำคือศิลปินในเครือแกยังไปตีตลาดจีนไม่ได้สักคนอิงฟ้าชาร์ลอตก็ยังไม่ได้แต่ถ้าได้ฝ้ายมามันจะเป็นอะไรที่แบบเปิดประตูได้เลยเปิดประตูได้เลยจริงๆจริงๆแล้วมันจะพลอยดันให้ศิลปินแกนในเครือรวมถึงเพชรเม็ดใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนี้ผุดขึ้นมาได้ด้วยเนาะจะเป็นไปได้ไหมไม่รู้ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยเพราะหนึ่งก็ไม่รู้ไงว่าจริงๆสถานการณ์ของค่าย Nine Star Studio มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ข้างในแล้วฝ้ายออกมาพูดกับเรื่องนี้หรือยังออกมาพูดยังไงเพราะว่าถ้ามันยิ่งผ่านไปหลายวันหรือเป็นเดือนมันไม่ส่งผลดีกับตัวดาราอยู่แล้วอะใช่ป่ะงานก็หายเอาแทนที่จะได้ถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่เป็นรายได้ทั้งนั้นแล้วก็จะมีโปรโมทอะไรอีกเยอะแยะก็หายกันไปหมดถูกป่ะทุกคนมันต้องกินต้องใช้อะแต่ละวันมันมีค่าใช้จ่ายเนาะ ถ้าสมมติผ่านไปสัก2-3 สัปดาห์มันยังไม่มีอะไรคืบหน้าแอดมินว่าน้องฝ้ายต้องตัดสินใจแล้วล่ะมันจะแบบปล่อยเฉยไว้นานไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าน้องฝ้ายไปเซ็นสัญญาอะไรกับเขาหรือเปล่าด้วยนะคะใครมีความคิดเห็นยังไงก็ส่งกันเข้ามาแล้วกันนะวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ